สวัสดีครับผมวันนี้วันที่2มีนาคมปี2568นะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ก็ต้องบอกว่านะครับติดตามกันนะครับในช่วงนี้และก็เป็นผลประโยชน์ที่สำคัญนะครับของประชาชนเลยทีเดียวนะครับวันนี้เรามาพูดคุยนะครับแล้วก็แบ่งปันกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของรายละเอียดที่ต้องบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนนะสำหรับในเรื่องของการจัดสรรการใช้งบประมาณซึ่งก็แน่นอนครับว่าเงินนี้นะครับเป็นเงินของประชาชนผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา33 39 40นะครับหรือมาตราอื่นซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะฮะแต่ว่าแน่นอนครับวันนี้เราได้นะครับเห็นในเรื่องของสำนักงานประกันสังคมได้ใช้งบประมาณนะครับผมโอ้โหเขาต้องบอกว่าตัวเลขเนี่ยไม่น้อยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยครับก็มีหลายครับต่อหลายกระแสที่ไปเขาเรียกว่าลงรายละเอียดนะครับเพื่อนำข้อมูลนะครับให้กับประชาชนได้รับทราบกันอันนี้เป็นสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่หลายท่านคาดหวังหลังจากนี้นะครับก็เชื่อว่าการดูแลนะครับในเรื่องของต่างๆนะฮะก็จะยกระดับดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังนะครับก็ยังไงเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับตามที่หลายท่านเห็นข่าวนะครับผมทางด้านของสสไอซ์นะครับหรือว่ารัชนกนะสสกทมพรรคประชาชนนะครับได้ออกมาแบ่งปันเรื่องราวทำความเข้าใจนะฮะในเรื่องของงบประมาณต่างๆอันนี้ก็ขอชื่นชมนะฮะก็ทำหน้าที่ต่อไปผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่มีโอกาสนะครับได้เข้าไปถึงแหล่งข้อมูลอย่างนั้นนะครับก็อาจจะไม่รับทราบข้อมูลนะครับว่าการบริหารจัดการเป็นอย่างไรนะครับและสิทธิสำคัญนะครับสิทธิพื้นฐานของประชาชนที่ควรจะได้รับเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องนะครับยกระดับนะให้มากกว่านี้เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายท่านนะครับผมก็ชื่นชมเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่น่าสนใจครับเราจ่ายกันอยู่ทุกเดือนนะครับถ้าเราดูเดือนมีนาคมนี้ถูกไหมนะครับผมทางด้านของประกันสังคมมาตรา33พนักงานประจำนะฮะซึ่งใครทำงานอยู่ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะทุกเดือนต้องจ่ายโดยอัตโนมัตินะฮะสำหรับมาตรา33นะครับต้องจ่ายเงินสมทบเป็นจำนวน 5% ของรายได้ต่อเดือนใช่ไหมครับคิดจากฐานขั้นต่ำ 1,650 บาทแล้วก็สูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทนะครับเราต้องจ่ายถูกไหมไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือว่าลูกจ้างฝ่ายละ 5% เนี่ยนะครับผมถ้าเราดูนะเงินเดือนนะครับ 15,000 บาทขึ้นไปต้องจ่ายเลยนะครับผมนะที่เราเห็นในสลิปเงินเดือนเนี่ย750 บาทต่อเดือนนะครับก็โอ้โหนะคูณเข้าไปซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยเงินเหล่านี้เนี่ยนะครับผมนะเราก็มองดูผลประโยชน์มันซึ่งมันมีผลประโยชน์ในเรื่องของเงินต่างๆที่เราจะได้ในช่วงของเกษียณก็จริงอยู่นะครับแต่ว่ามันก็มีสิ่งที่น่าสนใจในระหว่างทางนะครับผมที่จะต้องรับทราบแล้วก็ต้องเรียนรู้กันนะนี่เป็นสิ่งที่อัปเดตกันพอพูดถึง1ปีนะครับผู้ที่มีเงินได้มากกว่า 15,000 บาทเราจ่ายสะสมรวมต่อคนนะประมาณ 9,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเงินจากเราจริงๆถูกไหมนะครับที่เราต้องจ่ายเข้าไปในกองทุนนะครับประกันสังคมก็เดี๋ยวเราว่ากันนะครับในเรื่องของรายละเอียดซึ่งวันนี้มีอาจารย์นะครับต่างๆได้มาอัปเดตน่าสนใจนะเดี๋ยวฟังกันไปเรื่อยๆยาวๆนิดหนึ่งนะครับในคลิปนี้นะครับมาดูมาตรา39บ้างนะครับผมมาตรา39ก็คือสืบเนื่องหลังจากที่เราทำงานอยู่ในบริษัทแล้วก็ลาออกมาถูกไหมครับก็มีการยินยอมที่จะส่งต่อนะครับทางด้านของมาตรา39เนี่ยนะครับผมที่จะต้องจ่ายต่อเดือนครับอยู่ที่432 บาทถ้าคิดเป็น1ปีต่อคนเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ 5,184 บาทเลยนะครับผมก็ถือว่าไม่น้อยนะครับสำหรับในเรื่องของเงินที่ผู้ประกันตนมาตรา39จ่ายเข้าไปนะครับในต่อเดือนแล้วก็รวมเป็นปีแล้วแต่นะครับไม่พอแค่นั้นครับสิ่งที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา40เขาก็แบ่งเป็น3ทางเลือกนะครับทางเลือกที่1เนี่ย70 บาทต่อเดือนทางเลือกที่2 100 บาทต่อเดือนทางเลือกที่3นะครับ300 บาทต่อเดือนเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับในเรื่องของการที่ผู้ประกันตนมาตรา33 39แล้วก็40จ่ายเข้าไปสิ่งที่หลายท่านก็น่าจะเห็นแล้วนะครับในเรื่องของทางด้านช่อง TNN นะครับรวมไปถึงสื่อนะครับในเรื่องของเอามาแบ่งปันให้ประชาชนได้เห็นเกี่ยวกับสำนักงานประกันสังคม
ได้นะครับใช้จ่ายงบนะครับผมนะไปเนี่ยโอ้โหพวกเราครับนะถ้าเราดูเนี่ยนะครับไม่น้อยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไฮไลท์ที่เกิดขึ้นถ้าเราดูปีที่แล้วนะครับในเรื่องของงบประมาณนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมก็จะมีการจัดสรรงบต่างๆนะครับไว้อยู่ที่ 5,303 นะครับล้านบาทนะไม่น้อยฮะแล้วก็มีการเบิกนะครับใช้จ่ายงบนะครับผูกพันหรือใช้จ่ายงบของเขาไปเนี่ยอยู่ที่ 4,180 ล้านบาทดูครับนะอันนี้คือคงเหลือนะ 1,123 ล้านบาทโอ้โหนะฮะก็มาโขเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายไม่ขอไล่นะครับในแต่ละปีนะครับถ้าเราดูตัวเลขเนี่ยนะครับน่าตกใจเลยปี66เนี่ยโอ้โหทะลุไป 6,600 กว่าล้านบาทนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในเรื่องของที่เราได้เห็นผ่านสื่อต่างๆอยู่แล้วนะครับผมนะก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับอันนี้ก็หยิบยกมาเล่าให้เราฟังแล้วก็แบ่งปันกันนะครับผมเชื่อว่าก็เป็นสิ่งที่นะครับน่ารู้นะครับแล้วเราก็ควรต้องรู้แหละนะเพราะเป็นเงินของเราที่ส่งเข้าไปนะครับทีนี้ครับมีช่องของนะครับดีบีชัวเถานะครับได้สัมภาษณ์ท่านดร.หม่อมหลวงนะครับกรกสิวัฒน์นะครับผมนะได้มาพูดคุยกันในคลิปนี้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาฟังท่านนะครับในการแบ่งปันเรื่องราวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับน่าสนใจในเรื่องของรายละเอียดนะครับก็เดี๋ยวลองติดตามฟังพร้อมๆกันเผื่อได้เป็นแนวคิดประโยชน์นะครับในเรื่องของสิ่งที่เราไม่รู้นะครับก็จะได้รู้เพิ่มเติมกันในวันนี้นะครับผมเอาละเดี๋ยวลองติดตามนะครับในเรื่องของท่านดร.หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์นะครับได้มาอัปเดตนะครับในเรื่องของประกันสังคมที่การนะครับบริหารจัดการต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับว่ามันมีการนะครับดำเนินการอย่างไรและสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมมันน่าจะยกระดับไปได้ดีขนาดไหนนะฮะในเรื่องของการดูแลภาคประชาชนผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับเรียนเชิญครับได้รับเกียรติจากหม่อมกรเช่นเคยนะครับแต่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นตัวเลขเยอะแล้วก็เป็นเรื่องของประชาชนทั่วไปที่ควรจะรับรู้นะฮะว่าคนที่อยู่ในกองทุนประกันสังคมเนี่ยคุณกำลังสูญเสียเงินคุณทุกวันใช่ อันนี้กองทุนประกันสังคมเนี่ยเขาเรียกเป็นทางการว่าอะไรหรือว่ามันมีวัตถุประสงค์ทำมาเพื่ออะไรครับหม่อมกรเพื่อดูแลเราแต่ด้วยเงินเราส่วนหนึ่ง เช่นทุกวันนี้ผมยังต้องจ่ายประกันสังคมทุกเดือนนะครับถึงจะไม่ได้ทำงานอยู่บริษัทแล้วออกมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะจ่ายประกันสังคมให้ตัวเราได้ก็จ่ายไปเองแต่ถ้าอยู่ที่บริษัทบางทีบริษัทช่วยจ่ายอะไรก็มีลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเงินที่เป็นกองเหมือนคนไทยเอาเงินมากองรวมกันแล้วก็มาดูแลเวลาเจ็บป่วยนะครับแต่เจ็บป่วยไม่ใช่ว่าเบิกได้ทุกอย่าง 100% นะยาบางอย่างก็ต้องจ่ายเองประกันสังคมก็ไม่ได้รับผิดชอบหรือแม้แต่การทำฟันนะก็ทำได้900 บาทเกินกว่านั้นคุณก็ต้องจ่ายเองนะครับนี่คือเรื่องของประกันสังคมแล้ววันนี้มันมีปัญหากันขึ้นว่าเรื่องความโปร่งใสที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับการใช้เงินประกันสังคมเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายสำนักงานไปถึงปีละ 5-6 พันล้านเนี่ยมันเป็นฟังแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจพอสมควรนะครับเพราะเงินมันเยอะมากครับงั้นหม่อมกรลองมาบอกที่ว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยคนบริหารคือใครทำไมเขาสามารถเข้ามาบริหารกองทุนได้โดยกฎหมายอะไรแล้วใครที่เป็นคนดูแลผลประโยชน์ตัวนี้บอร์ดประกันสังคมมาจากไหนครับต้องบอกก่อนว่าไอกองทุนประกันสังคมเนี่ยมันมาตามพระราชบัญญัตินะครับในการประกันสังคมนะครับที่เกิดขึ้นมาเพื่อดูแลชีวิตคนไทยต้องเข้าใจก่อนตอนนี้ของราชการมีกองทุนกบข.กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการก็ดูแลโดยสำนักงานกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการประกันสังคมก็มีสำนักงานเหมือนกันเรียกว่าสำนักงานประกันสังคมก็เรียกเงินเก็บจากประชาชนนี่แหละแล้วก็ไปบริหารจัดการแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในของสำนักงานอยู่ด้วยจำนวนหนึ่งแต่ปัญหาของมันเนี่ยมันมีปัญหาหลายเรื่องมากสำหรับประกันสังคมนะครับผมขอเทียบกับกบข.แล้วกันนะครับกบข.เนี่ยมันเป็นเงินที่ข้าราชการใส่เข้ามาร่วมกับรัฐบาลใส่เข้ามาร่วมกันคนละครึ่งใส่เข้ามาแล้วก็บริหารจัดการได้ผลตอบแทนแล้วก็มาจ่ายสุดท้ายเวลาเกษียณก็รับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญก็ได้อันนี้ลักษณะของกบข.นะครับแต่กบข.เนี่ยมีโครงสร้างที่ดีกว่าก็คือว่าครึ่งหนึ่งต้องเป็นกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งของข้าราชการหน่วยต่างๆเช่นข้าราชการครูบ้างข้าราชการอะไรก็มีและอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นข้าราชการเหมือนกันซึ่งข้าราชการที่มาโดยตำแหน่งเนี่ยอาจจะเป็นสมาชิกกบข.หรือไม่ก็ได้
ดังนั้นเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นเงินสมาชิกเป็นสมาชิกมาดูแลเอง ดังนั้นการจะจ่ายค่าใช้จ่ายใดๆเนี่ยยาก เพราะเจ้าของเงินเข้ามานั่งอยู่เอง และอยู่ในบอร์ดทุกบอร์ดเลย ไม่ว่าบอร์ดตรวจสอบก็ดี เจ้าของเงินก็มาดูเอง บอร์ดการลงทุนก็มีเจ้าของเงินมาอยู่ นึกออกไหมครับ ทุกบอร์ดเนี่ยจะมีสัดส่วนเจ้าของเงินหมดเลย แต่ประกันสังคมเนี่ยไม่มีเจ้าของเงินดูนะครับ แต่ก่อนนี้นะเพิ่งมีปีที่แล้วที่มีการเลือกตั้ง ให้ประชาชนเข้าไปดูแลเงินตัวเองได้แค่1 ใน 3ของบอร์ดทั้งหมด แต่ก่อนนี้แต่งตั้งหมด ทีนี้พอแต่งตั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นช่องโหว่เพราะเจ้าของเงินผู้มีส่วนได้ส่วนเสียผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยไม่มีสิทธิ์ดูเงินตัวเอง กลายเป็นข้าราชการดูนักการเมืองดูตรวจกันเองดูกันเอง อย่างเงี้ยมันก็เกิดปัญหาขึ้นว่าการใช้งบประมาณเนี่ยสูงมากเมื่อเทียบกับกบข.นะครับผมยกตัวอย่างกบข.แล้วกันว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ยมีเงินดูแลนะ 1.25 ล้านโดยประมาณส่วนประกันสังคมเนี่ย 2.5 ล้านประมาณ2เท่าการที่มีไซส์2เท่าไม่ได้หมายความว่าค่าใช้จ่ายจะต้อง2เท่านะครับเพราะว่าอย่างการลงทุนเนี่ยนะครับสมมติเรามีฝ่ายการลงทุนเนี่ยอุปกรณ์เหมือนกันทุกอย่างเราอาจจะเพิ่มคนมันก็มีค่าใช้จ่ายแค่คนเราอาจจะเพิ่มคอมพิวเตอร์1 เครื่อง 2 เครื่องมันก็เป็นค่าคอมพิวเตอร์แต่ซอฟต์แวร์มันเหมือนกันแหละถูกไหมฮะซอฟต์แวร์อะไรต่างๆมันเหมือนกันดังนั้นมันควรประกันสังคมควรจะมีเขาเรียกว่าความประหยัดโดยขนาดหรือ economy of scale มากกว่าเช่นกบข.ใช้อยู่ประมาณสักปีละ 1,300 ล้าน 1,400 ล้านประกันสังคมก็ไม่ควรใช้เกิน2เท่าของเขาคือจริงๆแล้วไม่ควรเกิน 2,000 ล้านด้วยซ้ำไปแต่ทุกวันนี้ประกันสังคมใช้เงินร่วม 5-6 พันล้านบาทคือเกินสแตนดาร์ดไปเท่าหนึ่งโอ้เกินไปเยอะเกินไปเยอะหลายเท่าเกินไปเยอะมากนะครับแล้วก็อย่างหลายเรื่องที่เป็นข่าวเช่นการบิน First Class เนี่ยอันนี้ผิดอาจารย์เชื่อไหมว่าผมเคยอยู่กบข.เนี่ยบินไปทั่วโลก First Class ไม่ได้ครับไม่ได้เป็นผู้บริหารระดับสูงก็บิน First Class ไม่ได้ครับอยากจะกินคุณจ่ายเองไม่ได้ครับไม่ได้ครับมันมีกฎอยู่แล้วว่ามันไม่ได้มันก็ฟุ่มเฟือยไปมันไม่ได้มันเป็นเงินชาวบ้านนะเป็นเงินชาวบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นเงินชาวบ้านมันก็ไม่ได้ไงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าหรูหรามากของประกันสังคมเนี่ยหรูหราไปแต่การหรูหราไปอาจจะเพราะว่าประชาชนไม่ได้เข้าไปกำกับดูแลใช่แล้วเพราะว่านักการเมืองใช่แล้วโดยกฎหมายเนี่ยเขาให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าไปได้1 ใน 3ครับแต่ประชาชนเพิ่งได้เข้าไปครั้งแรกนี่มันเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ยโอ้โหเป็น10 ปีฮะแล้วทำไมเพิ่งเข้าได้เข้าไปอ่ะคือการตรวจสอบและถ่วงดุลแย่มากแย่มากนะเพราะว่าคนในบอร์ดก็อยู่ได้ใต้นักการเมืองครับผู้ตรวจสอบนะไม่มีภาคประชาชนเลยกลายเป็นนักการเมืองแต่งตั้งหมดแล้วอย่างนี้มันก็มีช่องโหว่ถูกไหมครับเราได้นักการเมืองดีก็ดีไปเราได้นักการเมืองไม่ดีมันก็เป็นช่องโหว่ทำให้เกิดโปรเจกต์ต่างๆที่มีราคาสูงก็เป็นไปได้อาจารย์เชื่อไหมว่าการจัดซื้อหลายๆอันเนี่ยเป็นการจัดซื้อวิธีพิเศษอันนี้ผิดปกติมากวิธีพิเศษเนี่ยคือไม่แข่งขันอะไรเลยฉันจะเอาใจนี่แหละมันไม่ควรจะมีมันไม่ควรจะมีมันควรจะเป็นเรื่องเทคนิคนะผมยกตัวอย่างแล้วกันวิธีพิเศษที่มันจะเป็นไปได้เช่นซอฟต์แวร์ด้าน investment ที่เป็นเฉพาะเจาะจงมันเป็นไปได้แต่อาจารย์รู้ไหมเรื่องนี้ก็ทำดีๆนะมันทุจริตยากเพราะอะไรไหมเพราะว่ากองทุนในประเทศไทยบลจ.ที่เป็นเอกชนรวมถึงกบข.เองเขามีซอฟต์แวร์ที่เป็นสแตนดาร์ดอยู่แล้วมีต้นทุนอยู่แล้วมีตัวอย่างยกเว้นคุณไม่อยากดูตัวอย่างเลยฉันอยากเป็นฉันเองอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้มันก็เกินไปนะครับจริงๆผมเลยบอกว่าการตรวจสอบกองทุนประกันสังคมเนี่ยค่อนข้างง่ายทำไงรู้ไหมครับเปรียบเทียบกับกบข.เปรียบเทียบตั้งแต่ระเบียบเลยนะว่าระเบียบหย่อนกว่ากบข.ใช่หรือเปล่ามาตรฐานใช่หรือเปล่าก่อนเพราะของกบข.ผมถือว่าตึงนะเพราะว่าสมาชิกเจ้าของเงินดูเองค่อนข้างตึงเพราะฉะนั้นเอามาเทียบกับกบข.ก่อนว่าหย่อนไปไหมแต่สิ่งที่หย่อนที่สุดคือเรื่องค่าใช้จ่ายโอเคอันนี้ชัดเจนกฎหมายกำหนดไว้ในมาตราน่าจะ24ครับที่บอกว่ามีค่าใช้จ่ายได้ไม่เกิน 10% ของเงินสมทบไม่เกินแต่ว่าไม่เกินต่ำได้ไม่เกินแต่ 10% มันเยอะมากนะอาจารย์สมมุติเงินสมทบสมมุติตัวเลขโดยประมาณ 150,000 ล้านคุณได้ใช้ได้ทั้ง 15,000 ล้านนี่เยอะไปเนาะเฮ้ยมันคืออะไร
เอาไปทำอะไรเยอะ อาจารย์ต้องเข้าใจก่อนว่า สมมุติเราเป็นผู้บริหารกองทุนเนี่ย ครับ เราทำผลตอบแทนได้แค่ 3-4% โดยเฉลี่ย ไม่เกิน 4% บวกลบนี่แหละไม่เกินนี้ แล้วคุณมีค่าใช้จ่าย 10% ก็แสดงว่าเจ้าของเงินขาดทุนแล้ว ครับ นะครับสมมุติไอ้150,000มาผมไม่นับเงินก้อนใหญ่รวมนะเงินเก่าไม่นับนะแต่เงินต่อปีที่มันสมทบเข้ามาเนี่ย150,000 ล้านโดยประมาณเนี่ยคุณดึงออก10ถามจริงๆคุณบริหารได้ถึง10ไหมเปอร์เซ็นต์คุณบริหารได้ผลตอบแทนไม่ถึง 10%เจ้าของเงินขาดทุนครับ เข้าใจก็คือ เขาเรียกว่าทำนาเลี้ยงนกเลยแหละ ก็คือมันไม่ควรเป็น 10% นั่นแหละแต่มันจะเป็นคนเป็นเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ต้องมีโลจิกมีตรรกะการคิดตรรกะง่ายมากเลยผมบอกว่าให้ถึง4ก็เกินไปแล้วเพราะว่าเท่ากับเจ้าของเงินไม่ได้ตังค์เลยเอาพูดง่ายๆว่าไม่ควรเกินกับผลตอบแทนโหผมว่าควรจะเป็นครึ่งเดียวของ ครึ่งเดียวหรือเสี้ยวเดียวครึ่งเดียวก็เยอะไปนะคือเสี้ยวเดียวสมมุติเราบอกผลตอบแทนเป้าหมายผลตอบแทนเป้าหมายนะอาจารย์อยู่ที่เอาสัก4% 5%แล้วกันเอาตัวเลขกลมๆตัวเลขกลมๆผลตอบแทนเป้าหมาย 5% ค่าใช้จ่ายไม่ควรเกิน 2.5 ครับเอาแค่นี้เอา 2.5 เลยแม็กซ์แต่ต่ำกว่าได้นะแต่แม็กซ์ที่ 2.5 ต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่า 10% อย่างนี้ตายเลยเหมือนอย่างที่ผมพูดทำนาเลี้ยงนกก็คือปลูกข้าวมานกกินหมดเจ้าของไม่ได้กินข้าวเลยเจ้าของไม่ได้อะไรเลยติดลบด้วยเข้าเนื้อด้วยเงินหายอีกแล้วจะบริหารทำไมไม่ต้องบริหารถ้าจะตั้งค่าใช้จ่าย 10% นะครับฝากแบงค์ครับผมไม่ต้องบริหารถูกไหมเอาเงินไปฝากแบงค์ก็ยังไม่เข้าเนื้อแต่นี่กลายเป็นว่าเงินเอามาเลี้ยงสำนักงานหมดเลยก็คือพูดง่ายๆก็ติดลบเอาเงินไปฝากแล้วติดลบใช่แล้วจะทำเพื่ออะไรอย่าทำดีกว่าดังนั้นคนที่เขียนกฎหมายมาหรือนักการเมืองที่เจตนาหรือเปล่าไม่รู้อ่ะถ้าไม่เจตนาก็ถือว่าไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนครับแต่ถ้าเจตนาก็ถือว่าเป็นเจตนาที่ไม่ดีเลยเพราะว่าการกำหนดค่าใช้จ่ายถึง 10% เนี่ยมันเป็นการกินเนื้อประชาชนเลยถูกไหมอาจารย์ก็คุณทำผลตอบแทนได้แค่ 4-5% แล้วคุณไปตั้งค่าใช้จ่าย 10% เนี่ยโอ้โหผมว่าอันเนี้ยข้อนี้แก้ก่อนเลยอันนี้สิ่งที่เราไม่รู้เลยเนาะบางกรมาพูดให้ฟังนี่ผมก็ตกใจว่าไม่มีคนที่ไหนคิดออกมาได้อย่างนี้ละคือมีแต่คนที่แบบไม่มีความรู้เท่านั้นนะคิดอย่างเงี้ยคิดเอาตัวเองง่ายแต่ทีนี้ต้องบอกว่าหลายคนทำไมเพิ่งมาพูดพอมีข่าวแล้วมันจะรู้ดีก็ต้องบอกไอ้ตัวเลขที่เขาใช้กัน 4-5 พันล้านเนี่ยนะต้องบอกก่อนว่ามันออกมาโดยบอร์ดที่เป็นประชาชนเข้าไปแล้วไปหยิบค่าใช้จ่ายเหล่านี้ออกมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็เลยเกิดการแพร่กระจายของข้อมูลแต่โดยกฎหมายเนี่ยมันเขียนอยู่10จริงแต่เขาอาจจะใช้อยู่1ก็ได้เราไม่รู้เราจะไปด่าเขาได้ยังไงถูกไหมแต่เมื่อตอนนี้มันเปิดมาหมดแล้วว่าแต่ละปีเนี่ยใช้ตัวเลขสูงกันขนาดไหนเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจพอสมควรนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่ละปีเลยนะผมทวนนะปี63นะต้องบอกว่าใช้งบตั้งมา 4,400 ล้าน63นะแต่ใช้ไป 4,000 โอ้โหใกล้เคียงเลยใช้ 4,000 เลยนะ64ใช้ 5,300 อุ้ยกลมๆก่อน65ก็ใช้ 5,300 66ได้ใจใช้ไป 6,600 โอ้ขึ้นอีกนะขึ้นไปอีกนะพอ67เนี่ยเริ่มมีบอร์ดภาคประชาชนเข้าไปลงมาเหลือ 4,100 โอ้แปลว่าไอ้ 2,000 ล้านที่หายไปนี่เป็นศูนย์เปล่าเลยนะ 2,000 ล้านลงมาเลยตั้งแต่มีบอร์ดที่เป็นภาคประชาชนเข้าไปก็เลยบอกว่าโอ้โหการที่คุณใช้เงิน 4,000 ล้านถึง 6,000 ล้านเนี่ยเงินมันมหาศาลมากนะอาจารย์เขาเก่งมากนะผ่านได้เก่ง เก่งมากคือกบข.ใช้อยู่ 1,400 ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนและก็บริหารกองทุนไซส์อาจจะครึ่งนึงแต่อย่างที่ผมบอกนะผมเป็นผู้จัดการกองทุนเนี่ยการบริหาร1.2 ล้านบาทเนี่ยนะกับ 2.5 ล้านเนี่ยผมคิดว่ามันเพิ่มไม่เยอะส่วนเพิ่มมันไม่เยอะเพราะอุปกรณ์มันมีแล้วเครื่องมือมันมีแล้วแค่เพิ่มคนผู้จัดการกองทุนมันก็เงินเดือนไม่เท่าไหร่ดังนั้นมันไม่ใช่เพิ่มเป็น1,000 ล้านค่าใช้จ่ายจะไม่เพิ่มเป็น1,000 ล้านเราให้เยอะๆก็ได้เยอะสุดเท่าไหร่ผมว่าค่าใช้จ่ายอาจจะเพิ่มอีก100โอ้โหน้อยเดียวเหรอ100 200เพราะมันเอาให้เยอะๆเลย500 ล้าน1,500 ล้านพอไหมคืออย่างนี้ดีกว่าตอนนี้กบข.เท่าไหร่ 1,200 ก็ใช้อยู่ประมาณ 1,300-1,400 1,300-1,400เราเป็นอย่างนี้ฮะเป็นค่าเรื่องคนไป500คนนี่รวมจัดการกองทุนด้วยนะ500เป็นค่าเรื่องแบ็กออฟฟิศไป500
เพราะต้องเงินต้องมีการ trace back นู่นนี่ back office ต้องทำ500เป็นเรื่องประชาสัมพันธ์นู่นนี่อะไรต่างๆระบบต่างๆอีก300เอง1,300อย่างนั้นกองทุนประกันสังคมควรจะใช้เท่าไหร่ไม่เกิน 2,000ให้แพงเลย 2,000 2,000นี่แพงแล้วรู้แล้วแพงโคตรแพงเลย 2,000 มีอุปกรณ์โคตรดีเอาแบบชั้นเลิศเลย 2,000 ตอนนี้ใช้ 4,000 ใช้ 6,000 ใช้ 6,000 ใช้ 6,000 แล้วก็มาลดลงในปีที่ผ่านมาเพราะมีบอร์ดที่มาเป็นประชาชนเข้าไปเนี่ยเขาใช้สูงสุดไปถึง 6,600 แต่เขาของบ 7,000 นะโอ้โหเอาสรุปแล้วคือถ้าเป็นไปได้สูงสุดคือ 2,000 ฉะนั้นควรจะลดลงมาที่ 2,000 ก็คือพอรับได้เอางี้ดีกว่าถ้าเขากลัวว่ามันไม่พอผมตั้งกฎหมายเผื่อไว้เลยไม่เกิน 2,500 แต่เป้าอยู่ 2,000 นะโอเคถ้าคุณจะเกินคุณต้องมีเหตุผลต้องมาเล่าให้ฟังว่าชี้แจงอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องอันนี้คิดว่าความเป็นไปได้คือผมได้ฟังการสัมภาษณ์ของสสรัชนกเนาะที่เขามาให้ข่าวเยอะช่วงนี้กลายเป็นว่าสสรัชนกกลายเป็นกระบอกเสียงมาบอกข่าวเรื่องนี้แต่ผมยังคิดว่าสสรัชนกยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่คือเขาไม่ได้มีพื้นเพทางการบริหารกองทุนเนาะน่าจะมีผู้บริหารกองทุนอะไรที่มาแจงให้ฟังชัดๆเลยว่านี่มันไม่ควรนะเป็นอย่างนั้นตรงนี้ไงคือผู้เชี่ยวชาญพูดง่ายๆจริงๆต้องบอกความจริงว่าจริงๆถ้าเขาได้ข้อมูลกบข.แล้วทำเชิงวิเคราะห์เปรียบเทียบนะครับทุกรายจ่ายเลยทุกไอเทมเลยนะฝ่ายลงทุนอะไรสูงต่ำกันเท่าไหร่ฝ่ายประชาสัมพันธ์สูงต่ำเอามาเทียบเป็นรายการไปเนี่ยเขาจะเห็นความผิดปกติแล้วที่สำคัญที่สุดเขาต้องเอาระเบียบสำนักงานมาเทียบเลยว่าระเบียบของใครหย่อนกว่ากันจะเห็นชัดเลยว่าเกิดปัญหาอะไรคือตอนนี้ประชาชนยังไม่เห็นตัวเทียบเปรียบเทียบว่ามันสูงแหละแต่ไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่รัฐมนตรีก็จะเถียงว่าเฮ้ยมันสมเหตุผลพวกคุณน่ะมันมาดูประเด็นเล็กประเด็นน้อยคุณไม่มองภาพรวมอันเนี้ยมันเลยทำให้เหมือนกับมีมุมสู้อยู่แต่เมื่อไหร่ที่เอาของกบข.มาเทียบปั๊บเดี๋ยวจะเห็นเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมก็สงสัยเหมือนกันรัฐมนตรีแรงงานมาพูดหลายๆเรื่องที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเข้าข้างประกันสังคมแบบสุดขั้วมากผมบอกเฮ้ยมันไม่ใช่นะ ตกลงคุณเป็นพวกประชาชนหรือว่าคุณเป็นพวกของจริงๆรัฐมนตรีต้องบอกว่าขอรับไปตรวจสอบแต่ทำไมเขามีปัญหาตรงนี้อาจารย์รู้ไหมทำไมรัฐมนตรีเถียงแทนเพราะบอร์ดตรวจสอบเป็นของรัฐมนตรีหมดเลยอันนี้ก็ไม่ควรอีกอะโดยกฎหมายต้องบอกว่าโดยกฎหมายก่อนนะซึ่งจริงๆแล้วบอร์ดตรวจสอบต้องเป็นประชาชนทั้งหมดครับเจ้าของเงินครับมันผิดเพศหมดเลยคือคุณเป็นรัฐมนตรีคุณต้องไปดูแลผลประโยชน์ประชาชนคุณกลับมาดูแลผลประโยชน์ของใครล่ะผมสงสัยละคือพอดีรัฐมนตรีไปเถียงแทนประกันสังคมหมดเลยใช่ผิดมากแล้วที่สำคัญที่สุดนะอาจารย์ประกันสังคมเป็นราชการและองค์กรนี้มีเงินอยู่ 2.5 ล้านล้านล้านนะครับเรียกว่าเหมือนเกือบจะครึ่งของงบประมาณแผ่นดินไปเลยนะครับมันจะต้องเป็นมืออาชีพผมยืนยันเลยว่าต้องเป็นมืออาชีพต้องเป็นเหมือนกับสิงคโปร์เนี่ยแหละที่สิงคโปร์มีกองทุนเทมาเซกก็ดีนะหรือ GIC ก็ดี Government of Singapore Investment Corporation คือมีกองทุนขึ้นมารัฐบาลเป็นเจ้าของรัฐบาลดูแลก็จริงแต่มืออาชีพหมดเลยครับในนั้นไม่ใช่ราชการบริหารมืออาชีพหมดเลยแล้วถ้ามันผิดไล่ออกปลดออกเปลี่ยนอย่างเงี้ยต้องทำแบบนี้เลยแล้วเป็นมืออาชีพไปเลยแล้วตกใจเหมือนกันว่าทำไมกองทุนใหญ่ขนาดนี้ราชการบริหารราชการเป็นใครคุณเป็นทำอะไรมาก่อนคุณจะทำได้ยังไงจริงๆราชการไม่ได้เลยองค์กรแบบนี้นะต้องประสิทธิภาพสูงมากใช่มันเหมือนคุณมีเป็นเจ้าของ Goldman Sachs หรือ JP Morgan น่ะเงินขนาดนี้คุณเป็นระดับนั้นน่ะแต่ข้าราชการก็ไม่ใช่แล้วไงไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตอนแรกที่เขาตั้งนะใจผมยังคิดเลยเขาควรจะเอาซอร์สเงินทั้งหมดไปให้กบข.บริหารเพราะกบข.เป็นองค์กรอิสระในส่วนบริหารกบข.อาจจะคิดค่าบริหารไม่ถึง 1%ถูกไหมส่วนคุณดูแลสมาชิกไปประกันสังคมมีหน้าที่ดูแลสมาชิกดูแลเรื่องผลประโยชน์ว่าจะไปค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่แต่เรื่องเงินยกให้กบข.ทำไปส่วนกบข.ก็ต้องคิดไม่เกิน 1% แค่นี้เองก็ประหยัดแล้วเขาไม่ทำหรอกใครยังโง่ไม่อาจารย์ทำไมเราต้องรัฐบาลต้องมีหน่วยงาน investment 2 หน่วยซ้ำกันเพื่ออะไรก็เขาไม่ทำหรอกเพราะเขาไม่ได้อะไร ไอ้เขาคนนี้ใครก็ไม่รู้ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีคลังหรือผมเป็นนายกนะผมจะมีหน่วย investment ของผมเหมือนสิงคโปร์ว่าจะ investment อะไรก็ตามเนี่ยเงินใครเหลือเงินใครเหลือผมจะใช้คำนี้เงินรัฐหน่วยงานเหลือต้องมาใส่ที่ตรงนี้เป็นตัวที่ไปทำผลตอบแทน
นะครับใส่ที่ตรงนี้กองเดียว และตรงนี้ก็มีคนที่ทันสมัยเหมือนเอกชนทุกอย่างเลยเหมือน JP Morgan เหมือนใครๆที่เป็นระดับโลกอ่ะและทำแบบนั้นเลยแล้วไม่ดีก็ไล่ออกไปเปลี่ยนไปอะไรก็ตามบริหารให้มันเป็นเอกชนซะแล้วคุณไม่ต้องมีหน่วยนี้เองเพราะว่าเอาหน่วยแบบนี้ไปอยู่ในราชการอ่ะมันอยู่ไม่ได้ตั้งแต่อัตราเงินเดือนแล้วอาจารย์ถูกไหมอาจารย์ต้องการครีมของประเทศคนระดับท็อปของประเทศคุณก็ต้องจ่ายดีหน่อยแต่ผมกลับเรียนเรื่องคบข.นิดนึงครับผมเคยอยู่เขาไม่ได้จ่ายเท่าเอกชนนะจ่ายต่ำกว่าเอกชนหน่อยนึงแต่คนก็ยอมมาอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเกียรติมันมีความมั่นคงอะไรก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นใกล้เคียงเอกชนพอไม่ต้องเท่าเอกชนคนก็มาครับคราวนี้สิ่งที่หม่อมกรพูดเนี่ยมันก็คงกระทรวงการคลังต้องเป็นคนจัดการครับแล้วก็ดึงไอ้กองทุนนี้ออกมาจากกองทุนประกันสังคมออกมากองทุนรวมพูดง่ายๆแล้วเรียกกองทุนรวมก็จะจบละเรื่องแล้วเขาจะยอมเหรอผมว่าต้องนายกรัฐมนตรีด้วยนายกรัฐมนตรีต้องเป็นคนสั่งแต่อันนี้มันอยู่ใต้กระทรวงแรงงานนะก็นั่นสิแล้วเขาจะยอมเหรอนี่ไงคือตอนนี้มันเหมือนไม่ยอมมันเหมือนการแบ่งสรรปันส่วนกันนะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่มันควรมองภาพรวมว่ารัฐบาลต้องมีหน่วยลงทุนหน่วยหนึ่งซึ่งมีความเป็นอิสระและมีความเป็นมืออาชีพไม่มีทางแต่ตอนนี้ไปสร้างเองหมดเลยในทุกผลประโยชน์ทั้งนั้นคราวนี้ไอ้ผลประโยชน์ในประเทศไทยนี่ไม่มีทางแบ่งได้เลยถ้าเราไม่มีการทุบโต๊ะแบบอะไรประชาชนมาเป็นใหญ่แล้วประชาชนต้องเป็นคนสั่งให้ราชการทำตอนนี้มันประเทศไทยนี่นะมันเป็นรัฐราชการราชการสั่งและประชาชนทำตามฉะนั้นประชาชนไม่มีสิทธิเสียงอะไรประชาชนนั่งเฉยๆแล้วก็ดูผมอยากจะทำอย่างนี้คุณว่ายังไงอาจารย์มันจะมีข่าวร้ายกว่านั้นก็คือว่าไอ้ที่บอร์ดที่มีประชาชน1 ใน 3เนี่ยนะจะยุบแล้วไม่เอาแล้วไม่มีเลือกตั้งก็มันวุ่นวายไงประชาชนเข้ามาแล้ววุ่นวายอะไรเราทำให้มันดีขึ้นวุ่นวายตรงไหนจริงๆเข้ามาตรวจสอบนี่ดีนะเป็นหน้าที่ของเขาก็กลายเป็นว่าวุ่นวายจะไม่เลือกตั้งอีกแล้วจริงๆเขามีสิทธิ์ทำอย่างนั้นเลยเหรอผมแนะนำอย่างนี้ครับบอร์ดประกันสังคมต้องเป็นประชาชนเนี่ยเกินครึ่งนะเกินครึ่งต้องเกินครึ่งเจ้าของเราคือเจ้าของคืออย่างนี้ครับเขาบอกว่าตอนนี้นายจ้าง 30%ประชาชน 30%แต่ก่อนไม่เคยเลือกตั้งเลยประชาชน 30%รัฐ 30% โดยประมาณครับ1 ใน 3หมดทุกคนก็ดีผมบอกไม่ใช่จริงๆแล้วต้องเป็นประชาชนที่เป็นเจ้าของเงินเนี่ย50นายจ้าง25รัฐบาล25จบแล้วเพราะว่าประชาชนเนี่ยมันเป็น2 หมวกฮะประชาชนเป็นคนจ่ายเงินด้วยเป็นคนรับรักษาด้วยมัน2 หมวกไงมี2 หมวกประชาชน2 หมวกต้องได้เยอะกว่าส่วนไอเอกชนเป็นผู้จ่ายเข้ามามีหมวกเดียวส่วนรัฐบาลเป็นผู้กำกับดูแลมีหมวกเดียวเพราะฉะนั้นประชาชนเขามี2 หมวกเขาจะต้องได้ 50% แล้วในทุกบอร์ดเช่นบอร์ดตรวจสอบต้องมีประชาชนครึ่งหนึ่งถูกไหมอาจารย์ถูกผมเข้าใจแล้วที่หม่อมกรพูดหมายความว่าเราเป็นผู้รับผลประโยชน์เราควรจะมีสิทธิ์เสียงดูแลตัวเองถูกต้องประชาชนคืออันดับหนึ่งนะอันดับ2คือผู้ประกอบการอันดับ3ถึงราชการนี่โอเคถูกต้องเพราะไม่งั้นคุณเอาเสียงข้างมากไปเราก็สู้ไม่ได้อยู่ดีคือประชาชนทั้งจ่ายเงินสมทบและเป็นผู้รับบริการ2 หมวกเลยเพราะฉะนั้นประชาชนเขาต้องดูแล2 เรื่อง1ไปใช้จ่ายเนี่ยอย่าให้ใช้จ่ายที่มันฟุ่มเฟือยนะสำนักงาน2การให้บริการต้องดีเขาสวมหมวก2 ใบประชาชนดังนั้นเขาจึงต้องได้บอร์ดซีทเยอะถูกไหมครับส่วนนายจ้างมีแค่สมทบเข้ามาเท่านั้นเองรัฐบาลก็ดูให้มันเป็นตามกฎกติกาก็แค่นี้เองแต่ตอนนี้ผู้มีอำนาจสูงสุดคือราชการไงใช่ครับเขาสามารถชี้เป็นชี้ตายไงยกตัวอย่างบอร์ดแพทย์เป็นตัวกำหนดว่าจะได้รักษาโรคอะไรบ้างเท่าไหร่บ้างเฮ้ยไม่มีประชาชนเลยทำไมไม่ประชาชนไม่เข้าไปด้วยไม่มีเลยรัฐมนตรีตั้งหมดมันก็ไม่ถูกนะรัฐมนตรีตั้งหมดซึ่งมันก็ไม่ถูกอยู่แล้วครับจริงๆประชาชนควรมีตัวแทนเข้าไปว่าเฮ้ยค่ารักษาค่าทำฟัน900เนี่ยมันทำได้นิดฟันซี่หนึ่งก็1,000แล้วเกินต้องจ่ายเพิ่มเสมอผมก็จ่าย1,500ผมเอางี้ขูดหินปูนผมยังจ่ายเพิ่มเลยจ่ายเพิ่มตลอดครับผมจริงๆแล้วตรงนี้มันอยู่ที่บอร์ดแพทย์ดังนั้นบอร์ดแพทย์ต้องมีประชาชนเพราะเขาทั้งจ่ายเงินเขาทั้งรับรักษาถูกไหมเป็นผู้ไปรักษาด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้โครงสร้างประกันสังคมเนี่ยวันนี้ข่าวมาไกลขนาดนี้แล้วเนี่ยต้องโปร่งใสแล้ว 6,000 ล้านมันไม่หยุมหยิมนะอาจารย์ 6,000 ล้านมันเป็นเงินมหาศาลและมันเป็นเงินของประชาชนส่วนหนึ่งครับความผิดจริงๆเนี่ยอยู่ที่ระบบที่สร้างมาตั้งแต่แรกละมันไม่ได้รองรับสิ่งที่เรียกว่าประชาชนเป็นใหญ่ไงเป็นระบบที่เรียกราชการเป็นใหญ่ดังนั้นเราจะแก้ที่กฎหมายได้ไหมต้องแก้ที่กฎหมายแน่นอนกฎหมายคือเข็มทิศของทุกสิ่งอะไรที่มันจะไปดีหรือไม่ดีจะโปร่งใสหรือไม่โปร่งใสคือกฎหมายทั้งนั้นนะครับแต่เดี๋ยวจะมีคนมาว่าผม
อ้าวนี่ไงมาว่ารัฐมนตรีคนนี้ทำไมเขาเพิ่งมาต้องว่าทุกคนผมก็ว่าทุกคนแหละครับใครก็ตามที่ผ่านอันนี้มาเนี่ยผมก็คิดว่าปล่อยมาได้ยังไงถึงขนาดนี้เนาะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความมันยังไม่แตกเพราะว่ายังไม่มีประชาชนเข้าไปเป็นบอร์ดพอประชาชนเข้าไปเป็นบอร์ดแล้วทุกอย่างมันก็เกิดคำถามขึ้นมากมาย ซึ่งวันนี้รัฐมนตรีผมแนะนำโดยความเคารพนะฮะอยากให้ท่านรับฟังปัญหาและอย่ามองเป็นเรื่องเล็กน้อยเงินของประชาชนไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยครับนะครับหรือเงินของรัฐบาลก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยอยู่ดีนะที่บอกใช้กันไม่ถึง 10% รู้ไหมแบบว่าทางผู้ใช้เงินเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมครับที่ 6,000 ล้าน 4,000 ล้านเขาพูดว่ายังไม่ถึง 10% เลยเราช่วยประหยัดตั้งเยอะแล้วโอ้โหคุณจะใช้ 15,000 ล้านเลยเหรอบ าบอคือจะใช้10เท่าของกบข.ไอ้ค่าบริหารจัดการเนี่ย10เท่าของกบข.มันก็เกินไปคือบอกมาพูดถึงท่านพูดนะต้องโดยความเคารพนะผมติงนิดนึงท่านมาพูดว่าทุกวันนี้ใช้อยู่ประมาณ 3% ผมดูแล้วประมาณ 3.6 ยังไม่ถึง 10% ที่กฎหมายอนุญาตผมบอกโหมันเงินคนอื่นทั้งนั้นเลยนะมันจริงๆเนี่ยมันใช้โอ้โหเกิน 2.5 ผมว่าก็เยอะมากแล้วฮะเขากำหนดไว้ 10% นี่ก็ผิดละแล้วคุณยังมาคิดอีกว่าคุณใช้น้อยเพราะว่าคุณไปกำหนด 10% อันนี้ก็เป็นไม่ได้โหเรียกว่าเป้าไกลมากเลยไม่มีวิจารณญาณของผู้บริหารเลยต้องดูมาตรฐานครับไม่งั้นทุกอย่างในโลกนี้มันกำหนดตัวเลขเนี่ยมันอาจจะมีความผิดพลาดเนาะแต่ว่าสิ่งที่คุณต้องมีจิตสำนึกอ่ะโอ้ถ้าเป็นผมนะผมดูแล้วโหผลตอบแทนเราได้4ใช่เราจะเอาเขาถึง2ก็แย่แล้วนะใช่ก็ไม่ได้นะเพราะเราทำผลตอบแทนแค่4นี่แล้วเราจะทำ 3.6 เนี่ยนะครับบอกเลยนะค่าใช้จ่าย 3.6 แต่ทำผลตอบแทนเฉลี่ย4แสดงคุณทำให้เขา0.04%เองนะหรือบางปีอาจจะเข้าเนื้อนะบางปีที่ขอไปเยอะๆเช่น 6,000 ล้านเนี่ยอาจจะเข้าเนื้อไปแล้วเพราะผลตอบแทนไม่ได้เท่านี้ผมว่ายุบประกันสังคมทิ้งเถอะเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นสำนักงานบริหารทั่วไปแล้วเอากองทุนออกไปคืออย่างนี้ฮะให้ประกันสังคมดูแลในมุมของดูแลสมาชิกส่วนการบริหารจัดการหนักๆเนี่ยก็ให้ไปอยู่ในหน่วยงานที่ทำหน้าที่นั้นเช่นสมมุตินะกบข.เงี้ยก็บริหารเงินไปเลยเอาซอสขนาดนี้เอาซอสออกไปทุกอย่างก็จะแต่ให้คิดค่าใช้จ่ายถูกๆนะเช่นไม่เกิน 1% ถ้าคุณทำไม่ได้ถูกคุณไม่ต้องทำเช่นไม่เกิน 1% ใช่ก็ไปสู่ที่กบข.อาจจะให้ประมูลมาก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คนแบบว่าคุณสามารถทำได้เท่าไหร่อาจารย์ที่ผมพูด 1% เพราะอะไรไหมมันเป็นตราสารหนี้ไปแล้ว 75%การบริหารตราสารหนี้เนี่ยมันไม่ควรเกิน1ค่าบริหารเพราะว่ายิวมันต่ำไงแล้วมันก็ไม่ได้ว่าซื้อบ่อยขายบ่อยส่วนหุ้นมันมีอยู่25เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าบริหารจัดการหุ้นมันก็ถึงจะสูงกว่านี้เช่น 2.5% แต่เมื่อเฉลี่ยกับไอ้ตราสารหนี้ยังไงค่าบริหารจัดการไม่เกิน2อยู่แล้ว25%ของไอ้หุ้นเนี่ยนะมันกลับมีผลเยอะเงินนะใช่ฮะใช่ไหมเพราะเราลงอะไรตุ้มหนึ่งเนี่ยมันมีผลต่อราคาหุ้นเหมือนกันนะใช่มันก็สวิงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมแค่กลับมาที่รากฐานของว่าค่าใช้จ่ายควรเท่าไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่าเกิน2ผมก็หนักใจแล้วล่ะครับงั้นเราได้ข้อสรุปไหมฮะว่าหม่อมกรอยากให้สรุปนิดนึงว่าถ้าในความคิดเห็นหม่อมกรเนี่ยในอนาคตเนี่ยกองทุนประกันสังคมเนี่ยควรจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรกฎหมายเลยกฎหมายเนี่ยแก้หลายมาตราเลยตั้งแต่องค์ประกอบของบอร์ดที่จะต้องเป็นประชาชนมากขึ้นเรื่องการเลือกตั้งให้ประชาชนเข้ามาอะไรก็ตามอันนี้สำคัญ2ค่าใช้จ่ายเนี่ยกลับไปคิดใหม่ก่อนว่ากี่เปอร์เซ็นต์หลักการที่ท่านคิดมันผิดท่านต้องคิดหลักการว่าเขาทำผลตอบแทนเท่าไหร่ถ้าเขาทำ4เนี่ยคุณจะไปให้ค่าใช้จ่าย10เนี่ยมันไม่ได้แล้วมันผิดให้4ยังผิดเลยเพราะว่าเท่ากับเงินที่ให้มาเนี่ยมันไม่มีประโยชน์มันกลายเป็นกินเนื้อไม่บริหารดีกว่าอย่างที่อาจารย์พูดนะครับแล้วก็เรื่องความโปร่งใสผมได้ยินมาว่าเวลาตอนนี้พอมีเรื่องการเริ่มมีการขอข้อมูลก็จะบอกให้ไม่ได้เป็นความลับให้ไม่ได้เป็นความลับสิ่งที่ผมอยากให้รัฐบาลตระหนักรวมถึงประกันสังคมตระหนักนิดนึงเงินคนอื่นหรือเงินของชาติก็ตามมันต้องโปร่งใสครับคำว่าให้ไม่ได้เปิดให้ดูไม่ได้เป็นความลับเนี่ยอันนี้เราต้องเลิกพูดกันนะถ้าเราจะเป็นประเทศที่ดีกว่านี้เนี่ยทุกอย่างที่เป็นเงินชาวบ้านทุกอย่างที่เงินมาจากรัฐบาลต้องโปร่งใสทั้งหมดต้องโปร่งใสทั้งหมดและมีคำอธิบายได้ทั้งหมดถ้าอธิบายไม่ได้ต้องมีคนรับผิดชอบนะครับก็มันมีพรบเปิดเผยด้วยข้อมูลข่าวสารไม่ใช่เหรอนี่ผมเห็นโต้ตอบกันแล้วเนี่ยบอกว่าอันนี้เปิดเผยไม่ได้นะเพราะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ต้องไปดูขึ้นศาลฟ้องศาลกันแล้วโอ้มันเสียเวลาจริงๆรัฐมนตรีจะสั่งได้เลยรัฐนายกก็สั่งได้เลยอย่างนั้นเราก็ต้องเข้าสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจคือวันเนี้ยเอาข้อมูลมาแบเลยแล้วก็
ต้องเปิดให้ ผมว่า ห ประกันสังคมนี่น่าจะไปอภิปรายในสภา ครับ นะครับ น่าจะ น่าจะนะเพราะว่า ครับ มันเป็นข้อมูลชัดเจนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันน่าจะอภิปรายรัฐมนตรีด้วย คือจริง ๆ อภิปรายอาจารย์เชื่อไหมทำอะไรเขาไม่ได้ ครับ เขาก็จะบอกเป็นไปตามกฎหมาย ครับ เพราะกฎหมายมันไม่ดีไง แต่ว่าประชาชนเห็นไง ต้องบอกว่ารัฐมนตรีต้องเปลี่ยนข้างยืน ใช่ รีบมายืนข้างประชาชนด่วน ใช่ แล้วจะได้แต้ม ใช่ แต่ถ้าไปยืนตรงนั้นแล้วโอ้โหยืนเถียงแทนประกันสังคมนี่ผมว่าลำบาก รั แล้ว ฐมนตรีท่านนี้เนี่ยนะออกปากทีไรก็แบบฟังแล้วฟังไม่ได้เลย คนธรรมดาก็ฟังไม่ได้เลย เพราะไม่ได้เข้าข้างประชาชนเลย ครับ หมายว่าคุณไม่ได้รักษาผลประโยชน์ประชาชนเนี่ยคุณรักษาผลประโยชน์ของใครอยู่ แหม เราก็ อัน ไม่ นี้ รู้ อันนี้เราก็พูดยากเพราะอะไรรู้ไหม เออ เพราะบอร์ดตรวจสอบเป็นของรัฐมนตรี ก็ใช่ไง อันนี้รัฐมนตรีต้องแก้ไขนะครับ อาจจะกวดขันไปที่บอร์ดตรวจสอบว่าตรวจมาใหม่ให้ผมหน่อย แล้วถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาจริงๆเนี่ยผมจะได้รีบจัดการ อันนี้ก็ถือเป็นแต้มทางการเมืองนะ ใช่ แต่ถ้าท่านไปยืนกระต่ายขาเดียวว่าเขาทำดีแล้วถูกต้องแล้วเนี่ยโดยที่ยังไม่ได้มีลงไปดูใน ไม่ได้ไป เชิง ตรวจเลย ปบทีบนี่ บอกทันทีเลยว่าเขาทำถูกต้องแล้วเอาแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าคุณยังไม่ได้ไปตรวจเลย ครับ นี่ก็คือสอบพิรุษ ครับก็โดยความเคารพท่านรัฐมนตรีนะครับยังไงก็อยากให้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด แล้วก็ผมคิดว่าแก้ไขได้ ก็เห็นด้วยครับถ้าท่านรัฐมนตรียังแก้ไขทันครับก่อนที่อภิปรายไม่ไว้วางใจท่านก็ออกมาแถลงสักนิดนึงว่าสิ่งที่ท่านอยากจะทำยกตัวอย่างเช่นล่าสุดนี้ก็บอกว่าจะยกเลิกแล้วปฏิทิน50 ล้าน อย่างเงี้ยผมบอกว่า ผมไม่เคยได้เลยอาจารย์ ผมเป็นประ ผมอยากเห็นอะ ผมไม่เคยได้ปฏิทินเลยอ่ะ ไม่ผมอยากเห็นมันอะว่า50 ล้านมันทำด้วยอะไรปฏิทินอันเนี้ย ถามใครที่จ่ายประกันสังคมยังไม่มีใครได้ปฏิทินสัก ที่ คน จริงนะควรจะแจกให้ผู้ประกันตนเนาะถูกไหม ผมว่าอย่าไปแจกเลยถ้ามัน50 ล้านเอาเก็บเงิน ก็ ไว้อันเงินนี้นะเอาไปรักษาพยาบาลดีกว่า ก็ทุกคนที่ได้รับก็จะบอกว่ามึงแจกทำไม เงินไม่ใช่อย่างอื่นดีกว่า เราไม่ได้รับไงเราเลยไม่รู้ ผมไม่เคยได้ ถามว่าผู้ประกันตนที่ไหนได้รับปฏิทินบ้างก่อนดีกว่าเนาะ เออ แล้วมันไปไหน เออ ไอ้ปฏิทินเขาบอกว่าไปแจกเกษตรกร ฝากท่านรัฐมนตรีไปตรวจสอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นข่าวไปแล้ว สิ่งที่ผมอยากจะเสนอว่าไอ้เรื่องปฏิทินเนี่ยนะผู้ประกันตนไม่อยากได้ เอามาเปลี่ยนเป็นค่ารักษาพยาบาลที่ เอาไป ดี ทำ ขึ้ ฟันดีกว่า ดีกว่า ใช่เห็นด้วยครับ เพราะว่าปฏิทินเนี่ยธนาคารก็แจกประกันสังคมจะแจกทำไม อาจารย์รู้ไหมไอ้ที่ใช้ 5-6 พันล้านเนี่ย ครับ ถ้ามันลดไปสัก1,000เนี่ยเราจะได้รักษาฟันกันอย่างเต็มที่ไม่ใช่900 บาท อืม เนี่ยนะค่าใช้จ่ายที่บอกบางปีไป 6,000เนี่ยคุณตัดมา1,000นะก็รักษาพยาบาลเรื่องฟันให้คนไทยได้ทั้งประเทศละผมอยากเห็นแบบนั้นมากกว่านะครับ เห็นด้วยครับ ก็เป็นที่สรุปว่าเราก็ยังต่อสู้ต่อไปนะครับ ประกันสังคม ถ้าเดี๋ยวมีข่าวคืบหน้าอะไรหม่อมกรจะนำมาเสนอ ทั้งหมดเพื่อความสร้างสรรค์นะครับ จริงๆ เราก็ไม่ทราบหรอกว่าสุดท้ายมันมีนอกมีในหรือเปล่า แต่เป็นเรื่องของท่านรัฐมนตรีที่จะต้องตรวจสอบ แล้วก็พิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่าต้องแก้ไขหรือไม่นะครับ